รถ3 ล้อสมาร์ตตี้โปรรุ่นนิยม กระบะเพิ่มที่นั่งที่วางของพื้นที่กว้าง ส่งที่ชลบุรี แถมมีผ้าใบกันฝนรอบคัน พร้อมบันไดขึ้นรถ เกียร์สโลว์ขึ้นเขา พร้อมจดทะเบียน ใครที่สนใจอย่าลืมทักมาที่ไลน์@โซโมต้าได้เลยนะครับ